สวัสดีเพื่อนๆชาว Tech Adopt ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้พี่ลักษณ์จะมาคุยกับพวกเราเรื่องจะเกิดอะไรขึ้นหากไม่ได้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนด้าน IT ให้กับบริษัทของเราที่เราทำงานอยู่หรือธุรกิจของเราถ้าหากพูดถึงว่าเป็นผู้ประกอบการ SME นะครับอย่างเข้าใจไม่ได้มีการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนด้าน IT อย่างเข้าใจหรืออาจจะไม่มีกลยุทธ์หรือแนวทางว่าจะปูทางการลงทุนด้าน IT ยังไงนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับหัวข้อนี้เป็นหัวข้อเชิงการบริหารจัดการด้าน IT ในองค์กรดังนั้นเนี่ยจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่เป็น IT Manager IT Director หรือเจ้าของกิจการที่เป็น SME หรือแม้กระทั่งนะครับผู้บริหารด้าน IT ขององค์กรขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับทั้งนี้และทั้งนั้นทำไมคิดว่าน่าจะต้องคุยหัวข้อนี้ให้พวกเราฟังก็ด้วยเหตุผลนี้ครับผมเองเนี่ยทำงานด้านวงการ IT เนี่ยคิดว่าน่าจะสัก20 ปีนะครับตั้งแต่เป็นเอนจิเนียร์จนกระทั่งเป็นดีเรคเตอร์รวมทั้งเป็นเจ้าของธุรกิจด้าน IT ด้วยนะสิ่งที่เห็นเองในประสบการณ์ในการทำงานนั้นนะครับจะสังเกตเห็นว่าองค์กรต่างๆบริษัทต่างๆในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะธุรกิจขนาดกลางลงมาเล็กนั้นเรื่องความรู้ความเข้าใจในการกำหนดกลยุทธ์ด้าน IT หรือวางแผนด้าน IT ว่า IT ในองค์กรของตนเองเนี่ยน่าจะต้องมีการเตรียมวางแผนและกำหนดทิศทางการลงทุนด้าน IT หรือใช้ IT ยังไงนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้อยมากๆนะครับลักษณะการวางแผนมันไม่เป็นเชิงเด่นชัดเชิงกลยุทธ์มันไม่เป็นเชิงเด่นชัดในการกำหนดทิศทางการโตหรือการใช้ IT ขององค์กรแน่นอนว่าธุรกิจเหล่านี้ก็มุ่งเน้นทำมาค้าขายมุ่งเน้นอะไรก็ตามที่มันเกิดเม็ดเงินให้กับองค์กรของตนเองก่อนดังนั้นระบบ IT หรือระบบอื่นๆด้วยซ้ำนะครับมันจึงเป็นระบบที่เพียงแค่สามารถที่จะเกื้อหนุนให้ธุรกิจสามารถเดินหน้าต่อได้โดยไม่สะดุดนะครับเรื่องอื่นนั้นผมอาจจะไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งมากแต่ถ้าเป็นเรื่อง IT เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าการกำหนดทิศทางรูปแบบการใช้ IT ในองค์กรเนี่ยถ้าเข้าใจตั้งแต่วันแรกๆเข้าใจเนิ่นๆและกำหนดแนวทางการใช้ IT ในองค์กรซึ่งแน่นอนว่าการใช้มันก็ต้องซื้อมาแล้วก็ลงทุนถูกไหมครับเป็นเรื่องสำคัญเพราะมันจะทำให้เราสามารถที่จะใช้งาน IT ในองค์กรเนี่ยให้คุ้มค่ากับเงินที่ลงทุนและในอนาคตไม่ก่อให้เกิดปัญหานะครับการลงทุนแบบศูนย์เปล่ามาด้วยนี่คือสิ่งที่อยากจะเชิญชวนก่อนที่จะเข้าสู่การคุยตรงนี้นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะให้พวกเราได้เข้ามาในช่อง Tech Adopt นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับช่อง Tech Adopt เองเนี่ยเป็นช่องที่มีเนื้อหาความรู้ด้านการประยุกต์ IT เพื่อใช้กับธุรกิจใช้ในองค์กรต่างๆรวมทั้งเอาประสบการณ์นะครับประสบการณ์ที่เรามีอยู่นั้นกว่า20 ปีเนี่ยมาแบ่งปันถ่ายทอดเป็นข้อมูลที่มันได้ตกผลึกเป็นประสบการณ์แล้วอย่างหนึ่งเอามาให้พวกเราได้รับฟังแล้วลองไตร่ตรองตามดูนะครับลองเอาพิจารณาดูแล้วเอาไปเป็นเครื่องมือหนึ่งในการใช้ในการตัดสินใจว่าเราเองจะใช้ IT ของเราในองค์กรของเราเนี่ยอย่างไรนั่นนะคือเป้าหมายสูงสุดของ Tech Adopt คำว่า Adopt ก็คือนะเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีเครื่องมือหรือเทคโนโลยีอะไรบ้างเราก็เลือกมันมาแล้วมาเอามาใช้เฉพาะที่มันแมทช์กับเรานั่นคือเป้าหมายของ Tech Adopt นะครับก็คือ apply เทคโนโลยีให้เหมาะสมกับเรามันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแพงที่สุดวิสมาลาที่สุดแต่มันแมทและมันฟิตกับองค์กรของเรานี่คือสาระสำคัญที่ช่องผมไม่เหมือนใครอยู่แล้วหรือหากพวกเรานะครับเห็นว่าสิ่งที่ผมทำแล้วเกิดประโยชน์ทำให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ร่วมกันและปัญญาที่จะทำให้พวกเราเองเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลาเอาประสบการณ์ผมไปใช้แล้วคุณลดเวลาลดคอส
นั่นแหละครับผมแฮปปี้มากถ้าเห็นด้วยกับผมสนับสนุนช่อง Tech Adopt ได้ครับเราแฟนพันธุ์แท้นะครับสาวก Tech Adopt นะครับแล้วก็ VVIP นะอันนี้เนี่ยงงมากเหมือนกันว่ามันเป็นอะไรนะงงเหมือนกันว่านะครับมันเป็นเงินเย็นได้ยังไงนะครับเราแฟนพันธุ์แท้เริ่มต้นที่50 บาทนะครับสาวก Tech Adopt 150 บาทและ VVIP 750 บาทนะครับก็เอาตามที่พวกเราเห็นสมควรครับไม่ได้มีเจตนาหรือไม่มีนะครับที่จะต้องมากดดันอะไรกันนะครับแต่ก็ท่านที่สนับสนุนช่อง Tech Adopt ผมขอบคุณด้วยใจครับขอบคุณพวกเราทุกคนแล้วก็ขอให้พวกเราเนี่ยสนับสนุนกันไปเรื่อยๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการที่จะมาทำเนื้อหาพวกนี้นะครับก็เข้าสู่เนื้อหาครับก็จะคุยพวกเราว่าคุ้นหรือเปล่าครับถ้าหากผมเปิดเรื่องนี้ขึ้นมาในการลงทุนด้าน IT ในปัจจุบันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรามักจะได้ยินก็คืออย่างเช่นคำว่า perpetual หรือ on-prem นะครับ perpetual ก็คือซื้อขาด on-prem ก็คือเป็นเชิงกายภาพนะครับต่อมาก็คือ subscription นะครับ subscription หรือ on cloud นะมันจะมี2แบบนี้นะครับ perpetual หมายถึงการที่เราซื้อสิ่งใดๆก็ตามนะครับคือซื้อขาดหมายความว่าสมมติเราซื้อโปรแกรมนะครับเราซื้อ Microsoft Office มานะครับซื้อมาปุ๊บเนี่ย perpetual หมายถึงซื้อมาซื้อขาดซื้อแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับก็อาจจะมีข้อกำหนดว่าซื้อมาแล้ว1 ปี 2 ปีซัพพอร์ตกี่ปีแล้วอัปเดตเวอร์ชันใหม่ระหว่างนี้นะครับ on-prem ก็หมายถึงว่าเราเองเนี่ยมีระบบนะอุปกรณ์ด้าน IT อยู่ในห้อง Data Center ของเราซื้อเซิร์ฟเวอร์เชิงกายภาพเนี่ยมาใช้กับนะออฟฟิศเราโดยซื้อแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาติดตั้งใช้งานจริงขวามือเนี่ย subscription หมายความว่านะครับเราซื้อซอฟต์แวร์สมมติเราซื้อ Microsoft Office เหมือนกันรูปแบบการขายของ Microsoft Office ก็คืออีกแบบหนึ่งเขาเรียก Office 365เป็นต้นนะครับหรือซอฟต์แวร์ใดๆก็ตามที่เราจะต้องจ่ายรายเดือนรายปีหรือมากกว่านั้นนะครับหรือแม้กระทั่งเราใช้ storage ที่เป็น cloud storage นะครับ subscription แบบนั้นก็คือจะต้องจ่ายเงินนะ pay per use นะครับหรือpay per use นั่นแหละนะครับ pay on demand อะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็จะมีอะไรที่มันคู่กันก็คือ on cloud เป็นระบบ cloud ก็เหมือนกับที่เราเคยได้ยินเรื่อง cloud computing นั่นแหละนะครับผมกำลังคุยเป็น wording ให้ฟังว่านะส่วนที่1เลยเนี่ยซื้อขาดมาแล้วแล้วก็ใช้งานต่อไปนะครับไม่ต่อ MA ใช้งานได้ไหมไม่ต่อ Renew มันใช้งานได้ไหมใช้งานได้ยังใช้งานได้นะครับมันอาจจะไม่สามารถที่จะอัปเดตเวอร์ชันใหม่ได้นะครับแต่มันยังใช้งานได้รองรับการทำงานของเราต่อได้ Subscription เราซื้อนะถ้าเทียบกับ Perpetual เองเนี่ย Subscription จะดูเหมือนว่าจ่ายถูก Total Cost of Ownership สิทธิการเป็นเจ้าของมันทำได้ง่ายกว่าคือ Subscription แต่ Subscription นั้นถามว่าถูกไหมถ้ามองตัวเลขแบบระยะสั้นดูเหมือนถูกแต่ถ้ามองดูตัวเลขระยะยาวหลายปี1 ปี 2 ปี 3 ปีและหยุดใช้อย่างเช่นเกิด crisis เกิดปัญหารุนแรงในธุรกิจหรืออะไรก็ตามเหมือนตอนที่มันเกิดโควิด -19 องค์กรไหนก็ตามที่พึ่ง subscription แล้วธุรกิจเองเนี่ยไม่ได้มีเปิด perpetual เลยหมายความว่าถ้าคุณซื้อไปแล้วก็แล้วไปแต่ปีหน้าคุณก็ต้องตั้งงบในการที่จะซื้อมันใหม่นะครับทั้ง2แบบที่พี่ลักษณ์บอกไม่ได้มีคำพูดสักคำที่จะบอกว่าคุณจะต้อง perpetual อย่างเดียวคุณจะต้อง perpetual อย่างเดียวคุณจะต้อง subscription อย่างเดียวเพราะมันถูกบางองค์กรนะครับไม่ได้มีการวางกลยุทธ์ไม่ได้มีการ
เข้าใจอย่างท่องแท้แท้จริงพอมันมีคำว่าเฮ้ยคลาวด์มันมาแรงนะครับ subscription เนี่ยมันราคาถูกแล้วมันเอาไปจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นหมวดค่าใช้จ่ายได้อย่างง่ายได้เพราะซื้อเป็นแบบ perpetual หรือ on prem เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยมันเป็นหมวดของทรัพย์สินนะครับนะกลายเป็นว่าพอไม่เข้าใจอย่างท่องแท้คุณก็อาจจะมุ่งไป cloud เนี่ยไป subscription ไป cloud นะทั้งสองแบบนี้ที่พี่ลักษ์พูดถ้าในกลยุทธ์การลงทุนด้าน IT นะครับก็ต้องดูเนเจอร์หรือธรรมชาติขององค์กรเราถ้าเรามองว่านะครับเราซื้อขาดนะครับผมมีกรณีศึกษาที่เป็นลูกค้าที่ซื้อทั้งแบบ perpetual และ on prem perpetual หรือ on prem นะครับแล้วก็ subscription มีทั้ง2กรณีเลยองค์กรที่เขาซื้อแบบ perpetual เนี่ยซื้อลิขสิทธิ์ซื้อมาแล้วใช้นะครับเขาก็ตั้งใจที่จะซื้อแล้วเพื่อที่จะใช้ยาวยกตัวอย่างเช่นเขาซื้อ Microsoft Office Standard Edition เป็นต้นนะในขณะเดียวกันมันก็มี subscription ทำไมรายนี้หรือหลายรายซื้อ perpetual ทั้งที่เขาก็รู้ว่าเฮ้ยในอนาคตมันต้องมีเวอร์ชันใหม่นะครับเพราะว่าเขามองว่ามันเป็นทรัพย์สินเขาซื้อในวันนี้เองเนี่ยเขาอาจจะใช้อีก5 ปีข้างหน้าหมายความว่าเขาลงทุนแน่นอนว่าตอนลงทุนตั้งแต่ต้นนั้นมันอาจจะต้องจ่ายตังค์เยอะกว่านะครับเขาก็ค่อยๆวางแผนซื้อเท่าที่ใช้จริงพอมีคนอยากจะใช้เพิ่มก็เพิ่มจำนวนไลเซนส์ที่เป็น perpetual เพิ่มขึ้นได้อย่างเหมาะสมอย่างมีกลยุทธ์ข้อดีคือเมื่อซื้อ1 ปีเมื่อซื้อตอนนี้ปีหน้าเขาต้องลงทุนใหม่ไหมก็ไม่ต้องเอาแล้วมีเวอร์ชั่นใหม่นั่นนู่นนี่ล่ะในความเป็นจริงก็ต้องมองดูว่าองค์กรเราเนี่ยมีการตระหนักไหมว่าสมมุติคุณใช้ Microsoft Office คุณเชื่อไหมว่าปัญหาของ Microsoft Office มันคืออะไรสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีเรื่องส่ง Excel ไปรันมาโครใน Excel เวอร์ชัน2010 กับ 2007 มันไม่เหมือนกันมันมีปัญหาแต่ปัจจุบันมันแตกต่างกันอย่างเช่นคุณใช้ Office เวอร์ชัน2019 หรือ 2022 น่าจะ 2022 นะปัจจุบันหรือ 2021 นะแล้วแต่นะผมก็จำเวอร์ชัน 100% ไม่ได้เพราะปัจจุบันไม่ได้ท่องเรื่องเวอร์ชันละนะครับปรากฏว่าถ้าเราซื้อแบบซื้อขาดมาในปี 2022 เราก็กำหนด standardize ในองค์กรของเราว่าทุกคนในองค์กรเราถ้าคุณจะใช้ Microsoft Excel ก็ใช้ Microsoft Excel 2021 หรือ 2022 ถ้าองค์กรเราจะใช้เวอร์ชันเดียวกันทั้งหมดเลยคุณใช้ Adobe Professional ถ้าเป็นเวอร์ชันนี้คุณก็ใช้เวอร์ชันนี้ทุกคนถ้าคุณใช้ Windows 11 นะครับอาจจะมี Windows 10 นะครับก็ต้องทำความเข้าใจว่า Standardize Windows 10 กับ Windows 11 Nature มันไม่ได้แตกต่างกันแต่ถ้าซื้อฮาร์ดแวร์ใหม่แน่นอนมันถูกบังคับอีกแล้วหรือซื้อลิขสิทธิ์ในเวอร์ชันใหม่ๆณวันนี้มันได้เวอร์ชันใหม่ๆอยู่แล้วแล้วก็มีการกำหนดในองค์กรของเราว่าถ้าเป็น operating system ใช้แค่10 ในโอกาสหน้าจะ obsolete หรือจะ end of support ก็ต้อง migration แล้วไปใช้11นะครับหรือจะใช้10ก็ต้องมีกลยุทธ์ในการที่จะป้องกันแต่ข้อดีแต่เนื่องจาก Windows เองมันไม่ได้มี subscription ผมยกตัวอย่าง Microsoft Office ให้ฟังคุณก็สามารถใช้ Microsoft Office สมมติ Professional 2021 สมมติคุณใช้หรือ Standard ก็แล้วแต่คุณสามารถไปใช้ได้ 4-5 ปีด้วยเทคโนโลยี Microsoft มัน backward compatibility อยู่แล้วแต่ถ้าคุณมาใช้นะครับขวามือนะคุณใช้ขวามือนะครับ
คุณใช้ขวามือคือตัวนี้นะครับ subscription on cloud มันก็สะดวกแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามองค์กรเรามีคนจำนวนเยอะมากนะการลงทุน subscription จริงๆซ้ายมือถ้ามากมันก็จ่ายแพงเหมือนกันแหละแต่ถ้าจ่ายปีนี้มุมของปีนี้และปีหน้าและปีหน้าคุณต้องจ่ายตลอดการเตรียม budgeting ในการที่ต้อง renew เนี่ยมันสำคัญคุณก็ต้องเตรียมเข้าใจใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมติว่าองค์กรเรามันเกิดสะดุดล่ะการใช้บนคลาวด์มันก็อาจจะเมื่อไหร่ก็ตามที่หยุดจ่ายคุณก็ไม่ได้ใช้แต่ซ้ายมือถ้าออนพรีมหรือออนหรือพอไปช่วงถ้าคุณหยุดจ่ายคุณก็ยังใช้ทำงานได้ปกตินี่คือกลยุทธ์นะครับและในเชิงการใช้งานจริงๆซึ่งเป็นข้อแนะนำที่ไม่ดีเท่าไหร่นะก็คือ perpetual เนี่ยนะครับหลายๆซอฟต์แวร์ไม่ได้กวดขันขนาดนั้นเพราะเขาเป็น agreement อย่างเช่นวันนี้คุณมีซื้อ20ไลเซนส์ในเชิงการใช้งานมันจำเป็นนะครับอาจจะไม่ได้กันงบประมาณไว้ทันทีทันใดนะครับคุณซื้อแบบซื้อขาดมานะครับก่อนที่จะวางงบประมาณในการที่จะซื้อเพิ่มเนี่ยมันอาจไม่ทันเข้าใจใช่ไหมฮะซื้อ20มีพนักงานเพิ่มขึ้นมา2คนอาจจะนะโอเคนะหลับตาข้างนึงแต่เราก็ต้องวางแผนที่จะซื้อเพิ่มให้มันถูกต้องตามลิขสิทธิ์ของซอฟต์แวร์ใดๆก็ตามถ้าเขายืดหยุ่นให้ทำอย่างนั้นได้คุณก็อาจจะใช้22ไปก่อนแล้วคุณก็วางแผนในปีต่อไปนับจำนวนว่ามันจำเป็นต้อง22หรือ25แล้วแต่นะครับเข้าใจใช่ไหมฮะนั่นแหละนะครับแต่อย่าง subscription มันก็ดีตรงที่ในแง่ของการซื้อมันเริ่มต้นได้ถูกกว่ามันอาจจะเหมาะกับการ pilot test อะไรบางอย่างนะครับหรือจำนวนไม่เยอะอะไรมากนะครับแต่เอาห้องจริงเนี่ยในเชิงการลงทุนมันก็อารมณ์ต่างกันนะครับ on cloud เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณขึ้นไป cloud แล้วสิ่งหนึ่งที่เห็นหลายๆองค์กรเนี่ยเจอนั่นก็คืออะไรรู้ไหมฮะนะครับถ้ามันเป็นอะไรที่มันเป็น complexity complex solution complex software ถ้าเป็นแอปพลิเคชันทางธุรกิจถ้าขึ้นไปแล้วจะเอาลงมาเนี่ยก็ต้องคิดดีๆนะครับต่อมามันมีคำหนึ่ง scale up scale out scale up scale out เนี่ยก็ต้องบอกพวกเราอย่างนี้ว่ามันเป็น strategy ในการลงทุนเหมือนกันนะมันเป็นรูปแบบของการคิดว่าเราจะลงทุนด้าน IT ยังไงก่อนที่จะ scale up หรือ scale out อยากจะชี้ให้เห็นอย่างนี้ครับว่าก่อนที่จะมาเป็น scale up หรือ scale out เนี่ยมันต้องดู business requirement ก่อนมันต้องดูว่าในธุรกิจของเรานะบริษัทเราองค์กรเราเนี่ยนะครับอันที่หนึ่งเลยความต้องการหรือเงินลงทุนแล้วกันหรือ workload ก่อนเอาอะไรกันดีก่อน workload ในธุรกิจเราในบริษัทเราเอาห้องจริงเนี่ยมีโปรแกรมบัญชีโปรแกรม ERP database Active Directory File Share มีสักไม่เกิน10 VM ไม่เกิน10 virtualization หรือมากกว่าก็ได้แล้วลักษณะของระบบต่างๆที่มันรันอยู่ในองค์กรของเรานะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าองค์กรเราต้องการเรื่องของความต่อเนื่องของธุรกิจนะครับอย่างเช่นมีดาวไทม์ให้น้อยที่สุดหรือไม่มีดาวไทม์ในส่วนของฮาร์ดแวร์เฟลเลียร์เลยหรืออะไรพวกนี้นะครับถ้ายิ่งเรามี business requirement ที่มันชัดเจนมากใน day 1เรารู้ว่า workload ขององค์กรเราเนี่ยมันมีไม่เยอะมากนะครับ
เราก็ต้องเข้าใจว่าเฮ้ยณวันแรกที่ออกแบบ IT เนี่ยเซิร์ฟเวอร์นะแน่นอนว่าคลาวด์มันอาจจะไม่ได้เหมาะแต่เราลงทุน on prem แน่นอนว่า on prem เนี่ยซื้อมาอย่างเซิร์ฟเวอร์ผมเจอประจำว่าคุณรัก1เซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยรองรับงานในองค์กรของผมได้ไหมผมก็ต้องถามกลับไปว่าเอ้ยแล้วในองค์กรของพี่ของคุณเนี่ยมันมีงานอะไรที่มันประมวลผลอยู่บ้างไองานพวกนี้มันเป็นการประมวลผลเชิงไหนอย่างเช่นมันใช้แรมเยอะไหมมันใช้ดิสโกรธเท่าไหร่ capacity ของ storage มันโกรธเท่าไหร่มันกิน memory เยอะไหมอันนี้ถามในเชิงของ workload และในหลายๆปีที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยใน 3-5 ปีข้างหน้าเนี่ยจะมี VM guest จะมีระบบอื่นๆที่มันงอกขึ้นมาแบบมหาศาลเลยไหมนะถ้าไม่งอกแบบมหาศาลรู้ว่าโกรธเท่าไหร่บางหลายๆองค์กรตอบไม่ได้การตอบไม่ได้เนี่ยมันนำมาซึ่งการประเมินว่าโอ้มันจะต้องเผื่อนะครับดังนั้นพี่รักก็จะกลับมาว่าเฮ้ยไอเรื่องเซิร์ฟเวอร์ในองค์กรของเราเนี่ยหนึ่งเลยดูเวิร์กโหลดขนาดนี้นะครับก็ต้องออกแบบระบบให้มันรองรับอันที่หนึ่งเลยเวิร์กโหลดที่รันอยู่ให้มันได้ให้มันเร็วให้มันดีรวมทั้ง Optimize Tuning ก็ว่ากันไปนะครับถ้าจะให้ดีก็คือถ้ารู้เวิร์กโหลดประมาณเท่านี้คุณก็ดีไซน์ฮาร์ดแวร์เซิร์ฟเวอร์จริงๆเนี่ย1ตัวก็ได้เอาแล้ว1ตัวมันไม่เป็น Single Point of Failure เลยมันก็เป็นแต่ว่าถ้าเข้าใจเรื่อง IT จริงๆคำถามก็คือว่าคุณเชื่อไหมเซิร์ฟเวอร์1เครื่องมันจะพังไปเลยทันทีเนี่ยมันพังมันเกิดขึ้นได้ยากเหมือนกันแน่นอนฮาร์ดดิสก์มันอาจจะพังได้ถ้าฮาร์ดดิสก์มันพังระบบคุณตายก็แสดงว่าคุณออกแบบไม่ดีคุณก็ต้องใส่ใจเรื่องการออกแบบมีคำถามว่าถ้าฮาร์ดดิสก์1ก้อนตายระบบทำงานได้ไหมแล้วฮาร์ดดิสก์ของ Data อะไรถ้ามันตาย1อัน2อันมันเป็นยังไงคุณก็ต้องตั้งคำถามเพื่อคำถามของเราเองก็ต้องเป็นคำถามที่จะช่วยให้เราเนี่ยได้ระบบที่มันดีเราเองก็ต้องฝึกที่จะต้องตั้งคำถามให้มันถูกจุดการตั้งคำถามที่ดีลิสต์ข้อสงสัยของเราไว้มันจะทำให้เราเองเนี่ยนะครับไปหาคำตอบจากสิ่งที่เรากำลังต้องการถ้าไม่มีคำถามเลยระบบที่คุณอาจจะได้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์หรือไม่ก็คือต้องลงทุนเยอะดังนั้นคุณจะได้เซิร์ฟเวอร์ณวันแรกณการเริ่มต้นของธุรกิจคุณอาจจะเป็นแค่เซิร์ฟเวอร์1เครื่องพอระยะเวลาผ่านไปนะครับคุณดีไซน์ว่าดิสมันจะต้อง growth 3-5 ปีพอถึงช่วงจังหวะที่มันโตข้อมูลมันขยายแม้กระทั่งว่าคุณจัดการดีแล้วคุณก็แค่ซื้อดิสมาจิ้มใส่เซิร์ฟเวอร์คุณก็จะได้การขยาย expand capacity อย่างถูกต้องโดยที่คุณไม่ต้องไปซื้อเซิร์ฟเวอร์ใหม่เข้าใจใช่ไหมครับ RAM Memory คุณก็ซื้อมาเติมคุณก็จะได้เซิร์ฟเวอร์ที่มันมีทรัพยากรโดยเฉพาะ Memory เป็นอะไรที่มันเป็น incentive ในระบบที่มันประมวลผลด้านธุรกิจณปัจจุบัน CPU คืออะไรที่กินทรัพยากรน้อยมากเลยนะครับใช้ CPU นี่มันไปไกลมากแล้วมัน workload ทุกวันนี้ไม่ทันหรอกไม่ทัน CPU หรอกแต่ใช้แรมเยอะใช้ดิสเยอะ Network ก็ใช้นิดเดียวยกเว้นระบบที่มันใหญ่และมี transaction เยอะๆอันนั้นอีกเรื่องนึงคุณก็ต้องสเกลนะครับคุณลงทุน IT มาอย่างเข้าใจถ้าคุณลงทุนไม่เข้าใจคุณก็จะเผื่อคุณไม่มีกลยุทธ์คุณก็จะเผื่อหรือลงทุนตั้งแต่ช่วงแรกแบบตุ้มแรกปกติแล้วในการออกแบบระบบ IT เนี่ยสาระสำคัญมันจะต้อง1ภาพใหญ่2ถ้าภาพใหญ่มันลงทุนเยอะเราตัดสเกลลงมาเลยไหมสเกลดาวการออกแบบลงมาได้ไหมได้ถ้าไม่ได้อีกสเกลดาวในการเริ่มต้นมันเท่าไหร่เท่านี้
นะครับก็ต้องเริ่มต้นจากเล็กขยายได้ก็คือสเกลอัพมันแน่นอนคุณไม่ได้ดีไซน์วิสมาลาเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณดีไซน์ซิสเต็มนะครับเป็นระบบขนาดใหญ่เลยนะการดีไซน์มันจะถูกออกแบบอีกแบบนึงแต่พอคุณเริ่มต้นเล็กๆเซิร์ฟเวอร์อาจจะเป็นตัวอ้วนๆเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเครื่องอาจจะต้องมีดิสเยอะๆเพราะว่าดิสมันต้องอยู่ในเครื่องเดียวเลยแรมเยอะเป็นเรื่องปกติไม่มีปัญหาโดยมากเรื่องดิสมันจะอ้วนๆที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์นั้นคุณก็ค่อยอัพแรมอัพอะไรไปนะครับแล้วถึงจุดหนึ่งคุณก็ค่อยดูว่าเวิร์กโหลดของตัวเองเนี่ยมันเป็นแบบไหนมันซดทรัพยากรอะไรเยอะเอาข้อจริงระบบของคุณอาจจะเป็นสเกลเอาแบบเล็กๆเซิร์ฟเวอร์1เครื่องเริ่มรับความเสี่ยงไม่ได้คุณอาจจะมีเซิร์ฟเวอร์2เครื่อง2เครื่องนี้ถ้าจะให้ดีก็อาจจะมี storage ที่แชร์ storage ตรงกลางทำ cluster ทำ high availability หรือคุณจะมีเซิร์ฟเวอร์2เครื่อง replicate ข้อมูลข้ามไปข้ามมาอันนั้นก็อยู่ที่กลยุทธ์การดีไซน์และการยอมรับได้ในทางธุรกิจมันไม่ได้มีผิดมีถูกแต่ถ้าคุณซื้อทรัพยากรเหล่านี้มาคุณก็ได้ใช้เลยอย่างแต่สิ่งที่พี่รักกำลังจะบอกคือกลยุทธ์ก็คือคุณต้องเข้าใจตั้งแต่แรกว่าตัวเองทำตรงนี้เพราะอะไรรองรับธุรกิจได้เข้าใจมันดีไม่ได้กลัวพอมีความรู้เข้าใจอันถูกต้องนะครับคุณจะรู้ว่าโอเคถึงเวลามาคุณก็วางแผนอัพเซิร์ฟเวอร์ของคุณอัพระบบของคุณถึงจุดหนึ่งคุณก็สเกลเอาบ้างสเกลเอาออกไปมีคอมพิวต์1โหนดเริ่มมี2โหนดแล้วก็มี storage อยู่ตรงกลาง high availability ในเชิงของ server infrastructure แต่ในส่วนของห้อง data center power UPS อะไรต่างๆระบบไฟฟ้าของคุณก็ต้องไปจัดการไม่ใช่ว่าความต้องการให้ระบบเองเนี่ยมันรันตลอดเวลามันเป็น business critical app เพื่อ infrastructure แต่ UPS ดันไม่ลงทุนไฟดับ30นาทีก็ล่วงแล้วหรือ15นาทีก็ล่วงแล้วอันนี้คุณก็ต้องไปต่อเติมเรื่องระบบไฟฟ้าในห้องความเย็นของแอร์อีกหลายต่างๆ scale out นะครับก็พอเข้าใจว่าธุรกิจมันโต scale out มามีเรื่อง reliability ของระบบมากยิ่งขึ้น availability มากยิ่งขึ้นทุกอย่างท้ององคาพยพคุณก็จะลงทุนอย่างชาญฉลาดได้ใช้เงินทุกเม็ดทุกบาททุกสตางค์และระบบของคุณเนี่ยมันจะเกิดคุณค่ากับองค์กรพร้อมทั้งมีค่าใช้จ่ายที่มัน manage ได้ง่ายกว่าถ้าคุณลองไม่ได้มีความเข้าใจอย่างถูกต้องนะครับธุรกิจคุณไม่ได้ critical ขนาดนั้นแต่มัน critical ด้วยคำพูดของใครบางคนที่มาอัดใส่คุณแล้วคุณกลายเป็นต้องลงทุนแบบขี่ช้างจับตั๊กแตนต้องบอกนะขี่ช้างจับตั๊กแตนหรือเกี่ยวแฝกมุงป่าเอาขี่ช้างจับตั๊กแตนมันชัดที่สุดนะครับลงทุนใหญ่โตมโหฬารแต่อะไรที่อยู่บนนั้นเนี่ยเล็กนิดเดียวไม่ได้เยอะแต่ยังมีปัญหาอันนี้น่าเจ็บใจองค์กรหลายๆองค์กรเนี่ยคุณเชื่อไหมครับว่า1ไม่ได้เข้าใจเรื่องระบบภายในธุรกิจตัวเองระบบในที่นี้หมายถึงระบบในองค์กรของเราโอเคเราใช้ ERP คุณอาจจะใช้ SAP คุณอาจจะใช้ SAP Business One ยังไม่ใช่ SAP ตัวใหญ่นะ Business One นะครับคุณก็บอกว่าโอ้ฉันใช้ SAPมันดูใหญ่โตนะครับและคุณเองไม่เข้าใจพอคนที่เขาก็ไม่เข้าใจแล้วมาอธิบายคุณให้คุณลงทุนแบบนั้นแบบนี้ก็กลายเป็นว่าคุณได้จ่ายตังค์มโหฬารถึงเวลามาปุ๊บแซฟก็ดันมีปัญหาทำไมมันช้านั่นโน่นนี่ทั้งจริงก็จ่ายแพงนั่นน่ะหรือแม้กระทั่งแอปพลิเคชันตัวอื่นนะครับลูกค้าจำนวนมากนะครับใช้ระบบอยู่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับperformance ของ server storage หรือที่มีอยู่ด้วยซ้ำนะครับแต่ถูก define หรือตราว่ามันเกิดจากฮาร์ดแวร์โดยที่ไม่เข้าใจผลลัพธ์ก็คือต้องไปซื้อฮาร์ดแวร์ใหม่ที่มัน performance แบบโคตรแรง
แต่สุดท้ายไม่ได้แก้ปัญหานั่นแหละกลยุทธ์ตรงนี้ก็ต้องดูเรื่อง workload ก็ต้องดูเรื่อง architecture ของซอฟต์แวร์ด้วย scale up หรือ scale out scale up ก็คือเราเองเนี่ยลงทุนพอเหมาะแล้วค่อยขยายความสามารถในการ compute ประมวลผลมันไปถึงเวลามาธุรกิจต้องการเป็นธุรกิจที่มีการรัน IT อย่างต่อเนื่องคุณก็อาจจะ scale out ให้มันได้ high availability เกิดดาวไทม์ที่แทบจะน้อยมากรวมทั้ง ecosystem อื่นๆด้วยนะระบบไฟฟ้าระบบความเย็นหรือพวกนี้ด้วย ถ้าองค์กรของคุณมี virtualize แบบมหาศาลเกิดขึ้นเยอะคุณก็ต้องไป scale out system อย่างเช่น hyper convert หรือ distributed system อะไรก็ว่ากันไปไอ้ตรงนี้มันมาด้วยกันมันเป็นสีน้ำเงินด้วยกันแต่ว่านะครับ scale out ไม่ได้หมายถึงคนก็ต้องดูพฤติกรรมของระบบภายในองค์กรคุณเพราะเมื่อไหร่ก็ตามคุณบอก scale out แล้วคุณไปตีความให้เป็น hyper convert เลยเนี่ยโหนดหนึ่งคุณจะต้องลงทุนเท่าไหร่คุณจะต้องไปดูและหลังจากที่คุณซื้อพวก infrastructure หรือระบบอะไรต่างๆมาลงทุนในองค์กรของคุณอย่าลืมนะครับว่าคุณจะต้องมีการต่อ MA ซื้อวารันตีของฮาร์ดแวร์นั้นเพิ่มถ้าเป็นระบบที่เป็น Hyper Convert คำถามคือไม่ได้ซื้อแค่ฮาร์ดแวร์ Renew คุณจะต้องซื้อซอฟต์แวร์ Renew แน่นอนว่ามันก็ตามมาด้วยภาระค่าใช้จ่ายในอนาคตที่มันสูงถ้าคุณไม่พร้อมนะครับก็จะกลายเป็นว่าซื้อมาแล้วไอ้นี่ก็ไม่ได้ใช้ 100% Open Source Community หรือ Commercial Corporate Enterprise นะ Open Source ไม่ใช่ไม่ดีนะครับปัจจุบันเนี่ยมันจะมี Open Source ให้ใช้แบบ Community จริงๆอย่างเช่น Nutanix เองเนี่ยมี Nutanix Community Edition ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้ครับแต่มันไม่ได้มี support Linux ที่เป็น Open Source Linux ใช้งานได้ไหมครับใช้ได้ฮะแต่มันไม่มี support เอาแล้วทำไมพี่รักเอามากลยุทธ์การลงทุนด้านซอฟต์แวร์อย่างเงี้ยหรือ System Infrastructure แบบที่เป็น Open Source ถ้าคุณจะใช้แบบนี้แน่นอนว่ามันเซฟคอสแต่มันก็แลกมาด้วยคุณจะต้องลงทุนเรื่องความรู้ให้หนักพอเราเองมีความรู้ความเข้าใจในระบบนั้นแล้วเราเอามาใช้ในองค์กรเราถามว่ามันผิดหรือเปล่าล่ะถ้ามันยังสามารถที่จะจัดการนั่นโน่นนี่นะครับมีจุดอ่อนก็ได้แต่แก้ไขปัญหาจุดอ่อนต่างๆให้มันเกิดขึ้นได้มันก็ช่วยลดนะครับองค์กรราชการหลายๆที่เลยนะเขาใช้อย่างเขาใช้ Linux อย่างเงี้ยเขาไม่ได้ใช้ subscription Red Hat subscription SUSE subscription Ubuntu Enterprise อย่างเงี้ยเขาอาจจะไปใช้ Locky Linux เขาอาจจะไปใช้ Open Source ตัวอื่นของ Linux แล้วก็ใช้งานได้นะครับแต่แน่นอนก็การฝึกฝนทางทักษะในการใช้งานการ troubleshooting มันก็ต้องหนักนะครับแต่ข้อดีก็คือภาระไม่มีเรื่องค่าใช้จ่ายแต่เป็นภาระเรื่องสกิลคนถ้าจัดการได้ก็ถือว่าดีแต่องค์กรเอกชนโดยมากไม่ไปทางนั้นอยู่แล้วนะแต่เอาไปให้ฟังว่ากลยุทธ์เพราะองค์กรมันหลากหลายไงนะครับแต่ infrastructure อย่างเช่นคำถามคือเราใช้ virtualization อย่าง Proxmox นี่เจ๋งไหมเจ๋ง VMware เจ๋งไหมเจ๋ง VMware มีตัวฟรีไหมมี ESXi 1เซิร์ฟเวอร์เป็น hypervisor สร้าง VM อะไรต่างๆรันงานต่างๆได้ไหมได้ถ้ามี1โหนดได้เลยมีวิธีแบ็กอัพไหมได้แน่นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ถ้าเราจะใช้อย่างก็ได้ถ้าองค์กรขนาดกลางขนาดใหญ่มาแน่นอน commercial community อาจจะไม่ใช้มาใช้ commercial เนี่ย corporate หรือ enterprise กลยุทธ์มาแต่เวลาเราดีไซน์เองเนี่ยนะครับเราสามารถเลือกได้ครับว่านะกลยุทธ์การลงทุนของเราเนี่ยที่เราจะลงทุนอย่างเซิร์ฟเวอร์แน่นอน
เซิร์ฟเวอร์มีหลากหลายแบรนด์คุณจะไปซื้อเซิร์ฟเวอร์ประกอบมาใช้งานไหมไม่คุณต้องซื้อเซิร์ฟเวอร์ที่มันอยู่ในตลาดและมีเขาเรียกว่า road map growth แล้วก็มีซัพพอร์ตหลังการขายและยังต่อ MA ได้อะไรซื้อต่อได้ตลอดมีไหมมีคุณก็ต้องมองหลายคนเนี่ยซื้อเซิร์ฟเวอร์มาเนี่ยหรือซื้อ storage หรือซื้อระบบมาเนี่ยบางทีเนี่ยไม่ได้ตระหนักหรือไม่ได้ให้ความสำคัญกับการเลือกนะครับต่อให้มันเป็น enterprise นะครับปัญหาที่ตามมาก็คือพอคุณซื้อสักระยะหนึ่งปรากฏว่าอะไรไม่มีขายต่อ MA ได้แค่3ปีปีที่4ปีที่5ปีที่4อาจจะต่อได้ปีที่5จบข่าวต่อไม่ได้พังแล้วเกิดอะไรขึ้นเรื่องพวกนี้สำคัญนะครับสำคัญนะเพราะว่านะถ้าเวนเดอร์ใดยี่ห้ออะไรที่ซื้อมาแล้วเองเนี่ยนะครับซื้อมาใช้งานได้ยังไม่คุ้มค่าเลยนะเกิดอะไรหาไม่ได้หรือหมด MA ต่อ MA ไม่ได้การต่อ MA แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมดีเพราะมันช่วยลดการที่เราจะต้องไปจ่ายค่าสแปร์พาร์ทถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นก็โชคดีไปแต่ถ้าเกิดธุรกิจเรามันรันอยู่บน IT เนี่ยมันยากที่จะนะครับกอบกู้มันได้มันต้องมีแผนสำรองเยอะๆนะครับนะอันนี้ผมก็เอามาคุยให้ฟังว่าถ้าเราไม่ได้มีการกำหนดกลยุทธ์ในการลงทุนขององค์กรเราแบบเข้าใจเนี่ยเราคือคนที่ดู IT ให้องค์กรเราเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยมีค่าใช้จ่ายแบบมหาศาลแล้วก็เยอะขึ้นนะครับแต่ถ้าเรามีความเข้าใจเรื่องการดีไซน์การใช้ของการใช้ซอฟต์แวร์การใช้ของในองค์กรรวมทั้งโปรแกรมแอปพลิเคชันในธุรกิจต่างๆมันจะทำให้เรามองขาดเลยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องว่าจะใช้อะไรแต่ความเข้าใจหรือภาพลักษณ์ภาพรวมขององค์กรเราที่จะใช้นะอย่างเช่นคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในองค์กรคุณจะเช่าหรือคุณจะซื้อขาดเช่าหรือซื้อขาดอุปกรณ์ปรินเตอร์ในองค์กรของคุณมันใช้เยอะคุณจะเช่าหรือคุณจะซื้อขาดปรินเตอร์เนี่ยเป็นอะไรที่มองออกง่ายมากว่าคุณจะเช่าสำหรับองค์กรขนาดใหญ่เพราะเขาจะมีวิธีการเช่าแล้วเสร็จปุ๊บปรินมากปรินน้อยใช่ไหมครับกำไรเขาจะอยู่ที่ตรงเรื่องปรินกระดาษหมึกแค่นั้นแหละนะครับเครื่องเขาเปลี่ยนให้ได้ตลอดแต่พอเป็นคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปหรือ PC นะครับถ้าคุณเช่าคุณก็จะได้ผ่อนรายเดือนมันดูเหมือนถูกกว่าแต่คุณก็ต้องจ่ายทุกเดือนอันนั้นก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งนะครับพอถึงเวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนโรเตทกันไปถ้าซื้อก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งหลายองค์กรก็ซื้อขาดซื้อไปแล้วเขาใช้อย่างยาวนานเลย5 ปีหาร5 ปีมาแล้วคุ้มแต่จ่ายครั้งเดียวก็เป็นกลยุทธ์การจัดเตรียมงบประมาณในการที่จะแต่เวลาใช้ก็เลือกใช้เกรดที่มันเป็นคอมเมอร์เชียลคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก PC ตั้งโต๊ะหรือโน้ตบุ๊กต่างๆก็เป็นเกรดคอมเมอร์เชียลข้อดีคือถึกทนแต่แน่นอนสเปคอาจจะไม่ได้หวือหวามีการ์ดแต่ในเชิงการทำงานในเชิงออฟฟิศเองมันไม่ต้องใช้แบบนั้นลักษณะอย่างนั้นคนทำงานก็ใช้ทั่วๆไปแต่เป็นเครื่องที่มีสเปคที่มีวัสดุอะไหล่ดีก็ใช้ได้อย่างยาวนาน 3-5 ปีก็ใช้งานได้อยู่นะครับ 3-5 ปีใช้งานได้อยู่ผมกล้าการันตีเลยยกเว้นองค์กรบอกว่าใช้3 ปีแล้วโรเตทอันนั้นก็แล้วแต่ policy องค์กรแต่สำหรับเราสมมติเราเป็น SME เหนือนะครับหรือองค์กรขนาดกลางผมว่าซื้อมามันก็ยังมีอายุการใช้งานยาวนานนะครับนะในกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่ม PC เนี่ยอายุการใช้งานยาวนานนะครับมันก็เป็นมุมมองว่ากลยุทธ์ในการลงทุนของเราบางอันมันอาจจะเป็น subscription โดยบังคับซอฟต์แวร์บางตัวในโลกนี้เนี่ยถ้าจะใช้มีแค่ subscription แต่ในขณะเดียวกัน
บางตัวก็มีทั้ง subscription และ perpetual ถ้าเรามองเรื่องกลยุทธ์ของเราว่าการ subscription มันช่วยลดค่าใช้จ่ายตูมเดียวได้และมันเหมาะสำหรับองค์กรเราอันนั้นสังเคราะห์แล้วsubscription ก็ไปได้แต่ถ้าเรามองว่าเอาข้องจริงเราซื้อแบบ perpetual มาเรายอมที่จะจ่ายในงบประมาณนี้และใช้ยาว5 ปีหรือมากกว่าถ้าเป็นไปได้เราก็จะจ่ายแค่ครั้งเดียวนะครับครั้งเดียวอาจจะ500,000แต่ถ้าต้องจ่ายทุกปี3 ครั้งอาจจะเป็นรวมกันเป็นล้านมันก็คอมแพร์กันนะครับดังนั้นพี่ลักษณ์ก็อยากจะมาพูดสรุปว่าถ้าเราไม่ได้ฉุกคิดไม่ได้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนด้าน IT ซึ่งแน่นอนกลยุทธ์ด้านการลงทุนด้าน IT มันเป็นกรอบใหญ่แต่การลงทุนด้าน IT มันมีจะซื้อ1 2 3 4 5หลากหลายซับซิสเต็มก็ต้องไปเปรียบเทียบให้ดีแล้วก็ที่สำคัญการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนด้าน IT โดยเฉพาะ Infrastructure ต้องไปดูดีๆนะต้องให้ความสำคัญเลยว่าปัจจุบันนี้เมื่อนานมาแล้วแล้วกันเมื่อก่อนหน้าเขาบอกว่าองค์กรทุกองค์กรแม่งต้องไปคลาวด์ต้องเป็นคลาวด์เป็นยังไงครับผมเองเนี่ยไม่ได้เชื่อเรื่องที่จะต้องไปคลาวด์หรอกนะบอกตรงเลยแต่สำหรับใช้คลาวด์ไหมใช้บางอันมันก็เหมาะสมที่จะใช้คลาวด์เพราะมันก็ดีแต่ Infrastructure ขีดความสามารถขององค์กรหลักของเราเนี่ยนะครับถ้าองค์กรของเราเนี่ยมีห้อง Data Center เองเข้าใจ workload run compute database query งานต่างๆในองค์กรของเราระบบต่างๆที่เป็นขีดความสามารถหลักขององค์กรเรามันอยู่ที่องค์กรมันอยู่ห้อง Data Center ขององค์กรเรามีการลงทุนครั้งเดียวหลังจากนั้นมีแผน maintenance ลงทุน maintenance ลงทุนให้ระบบไปได้ไม่ได้จ่ายเยอะอย่างที่ควรและจัดการออกแบบระบบให้มันจัดการง่ายหลายองค์กรบอกมันยากเพราะอะไรเพราะคุณไม่เข้าใจจริงๆคุณใช้แต่ outsource 100% โดยตัวคุณไม่พยายามเข้าใจอันนั้นก็จะอันตรายเหมือนกันคุณก็ต้องจัดการให้มี IT อยู่ในห้อง Data Center ของเราเป็น on-prem นะครับรีดีไซน์ระบบให้มันจัดการง่ายให้คุณเข้าใจทุกอนูของมันหรือไม่ก็มีพาร์ทเนอร์ที่อยู่ข้างๆคุณแล้วเข้าใจนะครับแล้วไม่มั่วอันนี้ก็จะช่วยคุณได้ทำให้ระบบ IT ในองค์กรของคุณ1มันเฟิร์มกับธุรกิจของคุณทั้งเรื่องของการจัดการความง่ายการขยายระบบได้การสเกลอัพหรือสเกลเอาท์ได้ง่ายๆและเมื่อจะต้องเมนเทนหรือบำรุงรักษามันก็ใช้คอสไม่ได้เยอะมากต่อให้มันเกิดวิกฤตเราไม่สามารถที่จะออกนอกบ้านได้เหมือนโควิดสุดท้ายคุณก็ยังใช้งานมันได้อยู่ถ้าสมมุติว่าคุณมีระบบตรงนี้ถ้าคุณไม่ได้มีงบประมาณไม่สามารถจ่ายคลาวด์ได้แล้วคุณจะรันธุรกิจยังไงถ้าธุรกิจเงินอู้ฟู่ไม่มีปัญหาแต่ถ้าธุรกิจของเราเนี่ยนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์มันมีความหมายแล้วก็เอาความรู้ที่เรามีเนี่ยมาจัดการระบบให้ระบบเราเป็นระบบที่ดีมีประสิทธิภาพคล่องตัวสูงจัดการง่ายก็สามารถที่จะเอาเงินตรงนั้นเนี่ยไปใช้ในการลงทุนในธุรกิจได้ดูแลพนักงานได้ดูแลธุรกิจได้นั่นแหละค่าใช้จ่าย forecast ได้ง่ายมากแค่จะมีค่าใช้จ่ายแค่บางอันที่จะต้อง renew อย่างเช่น antivirus ต้อง renew firewall security ต้อง renew บางอัน backup ทำไงซื้อ perpetual มาได้ไหมหรือต้องซื้อแบบ renew ถ้าซื้อแบบ renew คุณไม่ renew คุณก็ backup ไม่ได้Microsoft Office ซื้อแบบ perpetual มาได้ไหมได้ไม่ renew ก็ยังใช้งานได้ไม่ต้องซื้อทีเดียวตุ้มเยอะค่อยๆทยอยซื้อก็ได้นะครับมันก็ยังมีเทคนิคเรื่องพวกนี้อยู่ที่ทำให้คุณซื้อแล้วใช้เงินได้อย่างคุ้มค่าและต่อให้เกิดอะไรขึ้นก็ตามคุณก็ยังใช้งานต่อได้ธุรกิจของคุณยังไปได้นะผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ผมก็เลยเอามาคุยให้ฟังแน่นอนผมไม่ได้บอกว่าผมถูกแต่ผมเอาความรู้ตรงนี้มาดิสคัสจากประสบการณ์ที่มี
นะครับหวังว่าจะเกิดประโยชน์กับพวกเราถ้าฟังแล้วนะคิดเห็นยังไงเนี่ยฟีดแบ็กให้รู้หน่อยนะครับให้รู้หน่อยท้ายที่สุดนั้นการที่พวกเราเข้าใจเทคโนโลยีเราเข้าใจระบบ IT ภายในองค์กรของเราเองเราเข้าใจเซิร์ฟเวอร์เราเข้าใจพฤติกรรมของแอปพลิเคชันในธุรกิจของเราว่ามันมี Client มันมีเซิร์ฟเวอร์มันมี Database รันอยู่หรือมันเป็น T-tier Architecture มีเว็บอยู่รันงานเกี่ยวข้องกับ User ยังไงเกี่ยวข้องกับธุรกิจยังไงระบบ User เวลาเข้ามามีหน้าแอปพลิเคชันให้ User มา Interactive นั้นนู่นนี่ไหมเข้าใจทั้งหมดทั้งมวลเข้าใจข้อมูลมันโตขนาดไหนธุรกิจจะโตอีกข้อมูลต้องโตขนาดไหนแล้วต้องลงทุน IT ไหมบางคนเนี่ยคิดว่าธุรกิจโตมันต้องลงทุน IT ขนาดไหนบางทีมันอาจจะไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะมากก็ได้เพราะระบบ IT กับธุรกิจโตมันคนละเรื่องกันธุรกิจโตเนี่ยมันอาจจะโตโดยเชิงจำนวนสาขาเยอะแยะแต่ IT workload มันอาจจะนิดเดียวอาจจะเพิ่มขึ้นนั่นแหละเพราะ transaction มันเยอะขึ้นแต่ธุรกิจหรือ IT ธุรกิจโตไปหรือ IT infrastructure เราเข้าใจดีดังนั้นอาจจะโตได้100 สาขาในขณะที่ระบบ IT ที่มีอยู่ตอนนี้ก็ยังรับได้ก็เป็นได้เพราะมันถูกออกแบบมาตั้งแต่แรกให้ดีอยู่แล้วและสามารถที่จะชี้ได้ด้วยว่าเอาห้องจริงนะแค่สเกลอัพนิดหน่อยเท่านี้คุณเปิด500 สาขาได้เลยระบบ IT เรามอนิเตอร์อยู่เราเข้าใจและถึงจุดหนึ่งมีตัวชี้วัดเป็นจุดชี้วัดว่าเดี๋ยว IT เราเนี่ยต้องขยายก็ต้องขยาย1 2 3 4แต่ก็ต้องมี scenario อย่างเช่น strategy โดยการออกแบบว่าระบบแบบนี้ออกแบบให้รองรับธุรกิจอย่างนี้จ่ายเท่านี้แต่มีจุดอ่อนปิดจุดอ่อนโดยวิธี1 2 3 4รับได้ไหมได้สเตจต่อไปรับไม่ได้เราจะทำแบบนี้สเตจต่อไปรับไม่ได้อีกเราก็จะทำแบบนี้เราก็ได้จ่ายเงินเป็นสเต็ปโดยที่ไม่ต้องเยอะแบบขี่ช้างจับตะกั่วแตนถ้าคุณชอบความรู้นี้กด subscribe แล้วก็ฝากสนับสนุนช่อง Tech Adopt โดยการกดจอยนะครับเจอกันในอีคลิปหน้าครับสวัสดีครับ